กราบสวัสดีมิตรรักหมอแคนแฟนหมอกิ๊กทุกท่านนะครับผมมื้อนี้นะครับรายการปลายนาพาตะลุยนะครับผมสิพาไปเที่ยวแกงอีเขียวนะครับผมหรือว่าน้ำตกห้วยทรายใหญ่นะครับผมเป็นยังไงไปดูกันนะครับโอ้ไปใส่เนาะไปใส่กันเลยตัวใหญ่เดียวว้ายRun. กราบสวัสดีมิตรรักหมอแคนและแฟนกิ๊กทุกท่านนะครับผมมื้อนี้นะฮะรายการปลายนาพาตะลุยนะครับผมสิพามาน้ำตกห้วยทรายใหญ่นะครับผมหรือว่าแกงอีเขียวนะครับผมว่ามันสิสวยงามมาลันตาสำไหนนะครับปลาเท่านี้เป็นปลาของเขตยังไงเขตอนุรักษ์หาเขตใดแต่ตัดใหม่ว่าใดเดี๋ยวสิพามาเบิ่งมามันสิงามสำไหนนะครับโอ้ยเมื่อยลงไปหลังขึ้นมาทายไหมธรรมดานี่เอารถลงไปได้นะครับแต่ว่ามันสั้นแห้งสมัยนี้มันฝนตกนี่ห้วยลมหัวแตกกันเนี่ยพี่โจมของกูวันนี้อยู่กับเสือช่อง32จวดนะครับผมรถแห่เดอะมูฟวี่นะฮะเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับฮอดแล้วพี่น้องน้ำตกไปใส่ไงใส่ติ่งเลยไหมเห็นละนั่งรถมาตั้งไกลถ้าเมืองหนำนี่แหละซ้ำนี่แหละเนี่ยไปกับโบมีอันโบมียังมีอีกขันมาหอดแกงเขียวๆเลยเข้าโบเปียกกับเมื่อนี่เขาบอกว่ามาโบหอดมันหนามมันทั้งหลายเนาะวันนี้มีเตรียมแผนไว้แผนหนึ่งเดี๋ยวคนลงหนาก็ได้เอาลงแบบเชิญลงสิบนมันโบเมียตัวให้มันยืนอยู่ประมาณขอบๆแล้วเขาตีนเขาสิแค่นี้แต่สิถือก็ไผ่มันสิมีอยู่ผู้หนึ่งก็ตีนที่สุดกูสาวหลายกูบุงอยู่ในทีมไปทาเบิ่งขึ้นกูลงแค่ยังเขาจะซื้อบ่เป็นมากลงสีเสียมันสีหินมันเป็นหยังมันก็บินบ่ขึ้นโอ้ขามันติดน้ำ5 ขวดสูบริตีมันกินมาขึ้นก็คือเป็นไดหนักขึ้นเลยทำไก่หมดน้ำมันหน่อยเมียไหวน้ำ
ผู้เบาจะเอาผู้เบาไงลงน้ำเอาอีก2 ตีนถีบเปียกเบิดเปียกวันหยอดเลยอย่างผู้เบาไงน้ำไม่ค่อยมีครับมื้อนี้จะเป็นจังได๋มันฝนบ่ตกโอ้จังมาเบิ่งว่าสิมีคนถือแกงปอบไหม ไว้ขึ้นมือนี่หว่า เอาเบิ่งลูกให้ทีมงานครับมือ ว้ายมึงดาบเขามากล่องเอามึง ตากล้องห้องคือสมาร์ทเอ็น มือมันรู้ว่าหิน ส่งที่หลังเก่า นี่ยังเสือ โอ้ยทำโทษทักไฟดิ เอาไว้นี่ล่ะพาไปถ่ายรูปสิเอาอ่ะ วางไว้ Run. Đến một bài mà ông mù nha มามาเดี๋ยวขึ้นมามามาเดี๋ยว nụ quá หินปลา เขาแผนพี่น้องเขาแผนน้ำเลิกเว้ยพวกกาเล่นบายน้ำพวกเป็นมันยังเหลืออยู่คนหนึ่งที่พวกท่านได้ตกน้ำนะครับเดี๋ยวสิไปไหนเย็นปะมือกล่องกู ทักหล้างกันเซ่เว้ย มามาที่ขึ้น เวลามือกล่องต่างประเทศนี่ ไปไหนมวนบอลเลยน้ำ โอ้ยมวน แนะนำซื้อพระเอกเอ็มวีครับเพลงไม่ล่าสัตว์นะฮะรุ่นลิมิเต็ดตูดไว้คำหยาบพันต้องตูดไว้รุ่นลิมิตูดรอวะครับผู้สาวหลายนะ โอ้ ฮะ ยมึงมีพวกคน ซื้อมาดุดดาบ ขี่ครับดูดขี่ครับมันเป็นดูดดาบครับ ครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะน้ำก็บ่หลายไปไหนใดนะครับ เพราะว่าฝนมันทันตกแห้งนะครับผมไม่นี่นะฮะขอคัดไว้ก่อนเวลาน้ำร้ายกว่านี้นะครับสิมาเห็ดคลิปเต็มๆสำหรับวันนี้นะครับรายการปลายนาพาตะลุยนะครับผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะครับปลายนาทีอีสานออฟฟิเชียลนะครับหรือว่าทางเพจ Facebook นะครับผมปลายนาพาตะลุยนะครับผมมื้อนี้ผมปลายนาทีอีสานนะฮะขอลากันไปก่อนนะครับกราบขอบคุณมากนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมที่ใต้ลิงก์นี้นะครับผมบ๊ายบายนะฮะ